โอ้ยพายุหัวลอยน้ำล้นมันทางบาดนี่เจ๊กแม่จะกระตือก็ได้หรอพูดไปยุพนกับพักกินเขาคุณหน้ามารับบ่อยอยู่ทางคุณดีถ้าอยู่หัวร้อยเอาน้ำมาส่งหลายโพดบาทบาดไฟน้ำล้นแล้วบาทนี้พาเข่าไปเลยบาทสาวต่อยแฟนเพจแฝงไหนโอ้ได้แต่เพี้ยนไงพร้อมต้นนี่ไหนกันน่ะปืดโอ้ก็เป็นขี่หมูขี่ม้าต้นนี่เอาเขาไม่แข็งแล้วบุ้ยสุดยอดเลยสุดยอดน้ำมันนี่ครับจิจำสะดุ้งเหรอหลายครั้งนี่โอเคใช่ต้องด้วยฮะปวดว่ะใช่อันนี้เราว่าเป็นได้พุ่นอ่ะอ๋อมารถโมคือช่องคือแท้ฮะมารถโมเพิ่นคือจังโพแต่ว่าปัญหาหม่องตึกเนาะน้อยไปใจละปะติเป็นไดหน้าเฮาคุณโอ้ยท่วมเป็นหมดแล้วความแล้วบานนี่หน้ามารับบ่อยพุ่นขาวจักผากคือท่านพุ่นนี่ยังหน้าไปพุ่นน้ำเบิกบานนี่จังน้อยกับเขาสาบานนี่เขาสาปลากระวากบานนี่รูปขึ้นทีบานนี่โอ้ยนี่ยังหน้าไปสิมาอีกเรื่อยๆตอนนี้กำลังมายังบ่ทันได้เต็มที่จังไม่สิรวดไปเบิดเลยนี่โอ้ถึงแล้วพุ่นน่ะมันใสพอดยาต้อยของเก่าน้ำใสพอดมันตื่นคน